แบบพร้อม3-4อะไรได้ป่ะเฮ้ยอันนี้พี่เขาจริงๆหรือเปล่าเขาติดต่อมาแบบนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราได้รู้อีกอย่างหนึ่งด้วยว่าการที่จะมาเป็นนักแสดงคุณต้องทำได้หลายอย่างนะคะจริงๆตั้งแต่ก่อนวันแคสแล้วคือนอนไม่หลับเลยสวัสดีค่ะแทนดวงแก้วค่ะมารู้จักแทนกันมากขึ้นใน3 Plus Talk X แทนก็แทนไม่ใช่เด็กซนเลยนะในวัยเด็กแทนรู้สึกว่าแทนเป็นเด็กเรียบร้อยคนหนึ่งเลยค่ะแต่เป็นเด็กเรียบร้อยที่ชอบไปลองอะไรใหม่ๆเวลาที่พ่อแม่ให้แบบทำกิจกรรมนั่นไหมทำนี่ไหมแทนก็คือไปลองตลอดเวลาค่ะแต่ว่ารวมๆแล้วก็คือเป็นเด็กเรียบร้อยก็คือไม่ค่อยมีวีรกรรมไม่ค่อยซนค่ะใช่จะแบบเป็นเด็กขี้อายตอนเด็กๆด้วยค่ะที่อายในเวอร์ชันที่แบบเจอใครไม่คุยคุย คุยแต่ว่าตอนแรกๆอาจจะแบบขี้อายหน่อยแต่ว่าพอไปเรื่อยๆปั๊บก็จะคุยค่ะไม่เคยลืมเลยเหรอโหจริงๆแทนมีหลายเหตุการณ์มากๆที่แทนจำได้ตอนเด็กๆแต่ว่าตอนเด็กๆก็มีเป็นวันที่น้องเกิดแล้วกันแทนจำได้ช็อกไหมแล้วตอนนั้นแทนยังเด็กอยู่เลยใช่ก็เป็นวันที่น้องเกิดนะคะเป็นวันคริสต์มาสแทนก็คือไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ยืนอยู่หน้าต้นคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหมอเขาก็เรียกเข้าไปแบบอยากอุ้มน้องไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแทนไม่รู้แทนเป็นอะไรแทนขี้อายมากแทนแบบไม่กล้าเข้าไปเหมือนตื่นเต้นด้วยค่ะก็เลยแบบยืนแบบหลบๆอยู่หน้าห้องแล้วก็ดูแบบหมออุ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอหมอออกไปแล้วก็แบบเข้ามาดูใกล้ๆก็รู้สึกแบบอุ๊ยน่ารักมากคนละสไตล์คนละแบบใช่ใช่ส่วนน้องจะเป็นสายลุยสาย extrovert หน่อยค่ะเป็นความคอนทราสต์อะไรสำหรับที่น้องเป็นไหมคะอะไรโหส่วนใหญ่น้องจะเป็นคนที่พูดมากกว่าด้วยแทนจะฟังละกันแบบนี้น้องจะค่อนข้างพูดมากกว่าแล้วก็เป็นคนที่ลุยอะค่ะเหมือนจะเป็นสายลุยมากกว่าทางด้านกีฬาทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องจะเล่นบาสอย่างเงี้ยแทนก็จะอาจจะไปสายเต้นสายเต้นแจ๊สบัลเล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไลฟ์สไตล์ก็อาจจะแบบคนละแบบนิดนึงจริงๆคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เด็กค่อนข้างชิลแบบว่าโอเคเราอยากลองอะไรเราอยากทำอะไรเขาก็เหมือนซัพพอร์ตเราตลอดเวลาก็จะไม่ได้สตริกไม่ได้ดุมากค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ต้องมีสิ่งที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ให้ความสำคัญเหมือนกันเช่นโอเคแบบทำแบบนั้นทำแบบนี้ได้นะแต่ว่าเราก็ต้องสนใจอย่าให้การเรียนเละอย่าให้ชีวิตส่วนตัวแบบมามีผลกระทบต่อชีวิตส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของแบบความปลอดภัยเวลาจะไปไหนมาไหนก็เขาก็เหมือนเป็นห่วงเราอะค่ะก็ต้องระวังถ้าเป็นตอนเด็กๆชอบมีอีเวนต์เยอะหน่อยค่ะแบบปีใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยแทนจะเป็นคนหนึ่งที่แบบหลบ เหมือนหลบหลังเสาอะค่ะเวลามีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนเยอะมากๆแล้วแทนก็จะเหมือนไม่ชินอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่กับพ่อแม่แล้วก็จะแบบหลบอยู่กับน้องอยู่กับพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอาจจะไม่เคยรู้ว่าแทนเคยไปแลกเปลี่ยนคล้ายๆไปต่างประเทศตอนม.2 เพราะว่าก่อนหน้านั้นเหมือนแบบแทนชอบทำกิจกรรมที่โรงเรียนแล้วแทนรู้สึกว่ามันแบบเขาเรียกว่าอิ่มตัวค่ะเป็นช่วงแบบอุ๊ยเราอยากไปลองอะไรใหม่ๆต่างประเทศดูบ้างอย่างเงี้ยค่ะแทนก็ลองบอกพ่อเล่นๆว่าแบบพ่อหนูอยากลองไปต่างประเทศดูแล้วพ่อก็คือถามกับแบบเอาไหมล่ะไปไหมล่ะไปนิวซีแลนด์ไหมแบบพ่อให้เฉยเลยก็ตกใจมากแล้วก็ตัดสินใจก็คือไปคนเดียวเลยค่ะก็อยู่กับ host family นั่นแหละค่ะม.2 ใช่ตอนจบม.1 แล้วก็ไปม.2 ไป1 ปีก็จริงๆมีวีรกรรมที่นั่นด้วยกิจกรรมที่ว่านั้นคือแทนพอได้ไปลองไปต่างประเทศได้ไปเจอเพื่อนใหม่ได้ไปเที่ยวใหม่แล้วได้อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือติดเที่ยว หลังเลิกเรียน
เราก็คือส่วนใหญ่แทนก็จะไปเที่ยวกับเพื่อนในเมืองหลังเลิกเรียนอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือแทนอยู่เป็นโฮสต์แฟมิลี่เขาก็ค่อนข้างเหมือนเป็นห่วงเพราะว่าปกติแล้วเวลาไปกลับก็คือต้องนั่งรถบัสไปโรงเรียนแล้วก็กลับโรงเรียนแล้วก็มีวันหนึ่งแทนไปเที่ยวต่อหลังเลิกเรียนแล้วคือไม่ได้แจ้งที่บ้านแบบที่โฮสต์แฟมิลี่อะค่ะแล้วเราก็เหมือนหายไปเลยก็ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ถึงแบบ2-3 ทุ่มซึ่งสมัยนั้นถือว่าดึกเพราะว่าแบบแทนยังเด็กอยู่ด้วยเนาะแล้วเราเผลอขึ้นรถบัสผิดสายด้วยก็คือดูผิดนั่งรถบัสไปถึงสถานีปลายทางสุดท้ายแล้วเหลือเราคนเดียวอะเนี่ยค่ะแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงโชคดีมากที่คนขับกลับไปส่งให้ที่บ้านเลยคือโชคดีที่เจอคนดีด้วยอะใช่แล้วคือ host family ก็แบบตกใจมากแล้วก็คือเขาก็คือรู้สึกว่าแบบก็แอบงอนเราแหละแล้วเขาก็อีเมลหาพ่อแม่เลยแบบเนี่ยแทนทำอย่างนี้ไม่ดีเลยนะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เหมือนมาเคลียร์มาคุยกับเราแล้วเราก็แบบร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย ทางประเทศไทยได้เอ่ยว่า ก็ว่าถ้าไปไหนมาไหนก็ควรบอกควรแจ้งให้ที่บ้านรู้อย่างนี้อย่าทำอีกยังถึงถือว่าดีอยู่เพราะว่าเพื่อนแทนจริงๆเปลี่ยนครอบครัวเปลี่ยนโฮสต์ไปหลายคนมากๆแทนก็คืออยู่กับเขาแบบไม่ได้เปลี่ยนนะคะคือไม่มีปัญหาอะไรกันเลยใช่ยังทำตัวดีตัวดีจริงๆมีอีกเรื่องนึงที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแทนก็คือเป็นลีดมาตั้งแต่เด็กแล้วที่โรงเรียนมาแต่ใช่จริงๆเป็นตั้งแต่ม.4 เลยมันจะมีลีดประถมกับลีดมัธยมใช่ไหมคะแทนก็เป็นตอนม.4 ม.5 อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วม.1 ก็คือจริงๆแทนกะจะไม่เป็นคือแทนไม่ได้ไปออดิชั่นมันจะมีการคัดเลือกลีดอะค่ะแทนเพราะว่าจริงๆแทนเป็นนางรำอยู่ด้วยก็คือรำให้โรงเรียนใช่ก็คือรำเวลาที่มีอีเวนต์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องไปซ้อมรำเพื่อแบบรำให้โรงเรียนรำโชว์แล้วมีวันนึงแทนซ้อมรำไทยอยู่เหมือนพี่ประธานเชียร์ม.5 ค่ะเขาเดินผ่านแล้วเขาก็เห็นแล้วเขาก็เหมือนแบบอยากให้มาลองแบบว่าคัดให้ดูหน่อยแบบคัดส่วนตัวแยกค่ะเพราะจริงๆเราคัดลีดจบไปแล้วด้วยซ้ำพอคัดแล้วแบบเราก็เต้นให้พี่เขาดูแล้วเขาก็บอกว่าได้ขึ้นมาก็เป็นเลยแต่ว่าจริงๆเป็นคนเดียวในชั้นม.1 ก็คือมีเราที่เป็นลีดเพราะส่วนใหญ่เขาจะเป็นกันตอนแบบม.3 อะไรอย่างงี้ใช่แต่ว่าก็ challenging อยู่เพราะว่าครูก็บอกว่าก็กลัวว่าครูไม่ให้ตอนแรกเพราะว่าการที่จะเป็นนี่เราต้องแบบเหมือนทำกิจกรรมเยอะจนแบบต้องระวังเรื่องการเรียนต้องแบบครูก็บอกว่าเป็นได้แต่ว่าก็อย่าให้เสียการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอกลับมาจากนิวซีแลนด์ปั๊บก็เป็นลีดต่อค่ะก็เป็นประธานเชียร์ด้วยตอนม.5 ก็เป็นประธานเชียร์ด้วยประธานเชียร์ยาวเลยกิจกรรมก็แบบพร้อม3-4อะไรอย่างเงี้ยได้ป่ะได้รัวจริงๆคุณพ่อเลือกคือจริงๆตอนแรกอะแทนอะอยากต่อมหาลัยที่ไทยมากแบบไปเรียนเตรียมมาเลยว่าแบบอุ๊ยอยากอยู่ไทยเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเรารู้แล้วว่าการใช้ชีวิตเมืองนอกมันไม่ได้แบบสวยงามมันไม่ได้สนุกเหมือนที่ทุกคนคิดคือแทนเคยไปนิวซีแลนด์มาไงตอนเด็กๆแล้วก็ตอนช่วงนั้นเป็นโฮมซิกด้วยเพราะว่าจากเด็กคนเดียวที่อยู่กับที่บ้านอะกลายเป็นแบบต้องใช้ชีวิตคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้มาก่อนว่าการที่จะไปเมืองนอกมันไม่ได้สบายแบบที่ทุกคนคิดกันอย่างเงี้ยแทนก็แบบอยากอยู่เมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยก็ได้อยู่กับเพื่อนได้แบบมีของกินอร่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพ่อก็บอกว่าแบบลองคิดดีๆแบบพ่อก็อยากให้ไปเพราะว่าเหมือนญาติแทนเขาก็ไปก่อนด้วยอะค่ะก็จะได้ถ้าไปปั๊บก็จะได้แบบโอเคอย่างน้อยก็มีญาติจะได้อยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแทนก็มาคิดแทนก็มันก็เป็นแบบออปชันที่ดีเหมือนกันนะที่น่าสนใจเพราะว่าถ้าไม่ได้เลือกไปตอนนั้นนะก็คงเสียดายมันย้อนกลับไม่ได้แล้วถ้าแบบชีวิตช่วงมหาลัยมันก็คงน่าสนใจเหมือนกันถ้าเราแบบได้ไปเรียนต่างประเทศได้ไปใช้ชีวิตเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนแรกแทนเคยแบบว่าเรียนพื้นฐานของ Economics มาแล้วพวกเศรษฐศาสตร์แล้วแทนรู้สึกชอบในทฤษฎีค่ะแล้วก็แทนก็ชอบ business อยู่แล้วแทนชอบในเรื่องของธุรกิจซึ่งแทนคิดว่าเรียน business น่าจะเอาอะไรไปต่อยอดได้ในแบบอนาคตบวกกับแทนคิดว่า Economics ก็เป็นวิชาที่น่าสนใจเหมือนแบบว่าเป็นวิชาที่เรียนแล้วไป apply ได้กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะแล้วมหาลัยแทนมันมีออปชันนี้อยู่ก็คือเรียนทั้ง business บวก economics เลยแทนก็เลยเลือก
จริงๆมันเชื่อมกันเลยค่ะมัน adapt ได้อยู่แทนที่แทนเรื่อง management เพราะว่า management มันคือภาพรวมเนาะเหมือนเรียนไปแล้วมันเอาไปใช้ได้จริงแล้วก็ management มันก็มีวิชาที่เกี่ยวกับธุรกิจเหมือนกันเกี่ยวกับ marketing เกี่ยวกับธุรกิจแล้วก็มันสามารถแทนคิดว่าเรียนเราสามารถต่อยอดได้กับธุรกิจหรือเรื่องต่างๆมันสอนเกี่ยวกับด้านการบริหารอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแทนรู้สึกว่าแทนไม่ได้อยากเจาะจงไปด้านเศรษฐศาสตร์แบบเจาะไปเลยโดยเฉพาะขนาดนั้นก็เลยเลือกอันนี้ก็จริงๆสนุกมากเลยค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับเราได้ใช้ชีวิตตัวเองแบบเต็มตัวแล้วว่าคือเราอยู่หอแล้วก็ได้เจอเพื่อนได้ไป explore แบบสถานที่เที่ยวใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเป็นช่วงชีวิตที่สนุกมากแล้วก็ผ่านไปเร็วมากเลยนะเอาจริงๆจริงๆจะบอกว่าเด็กอังกฤษแบบเที่ยวหนักมากนะเป็นประเทศที่เด็กเที่ยวกันหนักมากโดยเฉพาะคนไทย เพราะว่าจริงๆจะบอกว่าอากาศมันทำให้ทุกคนเหมือนแบบต้องมาเจอกันต้องไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแทนได้เจอเพื่อนแทบทุกวันเลยก็ได้ไปแบบสังสรรค์เฮฮากันเข้าไปในเมืองไปหาอะไรอร่อยๆทานอย่างเงี้ยแล้วแทนเป็นพาร์ทของไทยโซไซตี้ด้วยของมหาลัยก็คือไปช่วยเพื่อนๆจัดงานเวลาที่แบบจะมีงานอีเวนต์งานอะไรอย่างงี้แทนก็ทำหน้าที่เป็นแบบคล้ายๆอีเวนต์แมเนจเมนต์แบบอีเวนต์แมเนเจอร์แบบช่วยเพื่อนๆแบบดูภาพรวมงานด้วยใช่ ก็ยังมีกิจกรรมใช่แล้วก็มีการแบบไปแข่งกีฬาอะไรอย่างเงี้ยทุกปีค่ะเขาเรียกว่าสามัคคีเกมเขาก็จะมีแบบให้เด็กไทยไปแข่งกีฬากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เคยไปแข่งบาสเกตบอลแข่งอะไรแทบไม่ได้คิดเลยว่าแบบแทนจะได้มาอยู่ในวงการบันเทิงไม่มีในหัวเลยค่ะเอาอย่างนี้แทนคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่เหมือนเป็นเส้นทางใหม่ๆที่แทนไม่เคยลองมาก่อนเหมือนแบบแทนไม่เคยได้มาทำได้มาแสดงได้มาเจอแบบพี่ๆทีมงานเจอทุกคนหรือแบบได้มาอยู่หน้ากล้องแบบนี้เลยอะค่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆก็ตอนนั้นที่พี่เขาทักมาคือแทนไปเที่ยวเขาใหญ่แล้วแทนกลับมาพอดีแล้วก็เช็ค DM ก็มีพี่ติดต่อมาจากช่อง3อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกก็ตกใจมากว่าเฮ้ยอันนี้พี่เขาจริงๆหรือเปล่าเขาติดต่อมาแบบนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแทนแต่ว่าพอเข้าไปดูโปรไฟล์อะไรก็คือน่าเชื่อถือก็คือโอเคเราก็เลยตอบกลับไปพี่เขาก็เลยโทรมาเลยก็เขาก็บอกว่าอยากให้มาลองแคสติ้งดูอยากให้แบบมาที่ช่องหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแทนก็บอกไปตั้งแต่วันที่พี่เขาติดต่อมาเลยค่ะก็บอกว่าเนี่ยแทนจะต้องเข้าไปเจอนะแบบพี่เขาอยากให้ลองดูไปแคสติ้งดูพ่อแม่ตอนแรกก็ตกใจหมายถึงพ่อแม่ก็บอกว่าเช็คให้ชัวร์ก่อนนะแบบแน่ใจหรือเปล่าลองดูให้ดีก่อนแทนก็บอกว่าน่าจะถูกต้องนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองค่ะก่อนหน้านั้นพ่อแม่ก็พูดคือแม่ก็พูดขึ้นมาว่าถ้าเลือกแล้วคือเลือกให้ดีๆนะแบบถ้าเลือกแล้วแสดงว่าเราต้องทำสิ่งนั้นให้เต็มที่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรต้องรับผิดชอบมันให้ดีแล้วก็ทำให้เต็มที่ค่ะเพราะฉะนั้นแม่ก็แบบคือแม่ก็ไม่ได้บังคับว่าจะไม่ให้หรือจะให้แต่ว่าให้เราคิดเองมากกว่าว่ามันคือสิ่งที่เราอยากทำจริงๆไหมค่ะเราก็ได้ก็อย่างที่บอกว่าแทนรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนชอบอะไรด้านศิลปะด้านครีเอทีฟด้านแบบเนี่ยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแทนเป็นคนที่แบบชอบลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้วบวกกับจริงๆก่อนหน้านั้นมีเพื่อนมีคนรอบตัวชอบบอกว่าให้มาลองด้านนี้ดูแบบค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะแต่เราก็แบบไม่ได้คิดจนกระทั่งได้ลองมาแคสติ้งอะไรค่ะก็คิดว่ามันก็เป็นโอกาสนะที่เราจะได้มาทำได้มาลองค่ะ
จะบอกว่าจริงๆรู้สึกโชคดีมากๆที่ได้มาเจอแบบทุกคนในงาน Girls Cup อะรู้สึกว่ามันเป็นงานที่แทนทำให้แทนได้เจอกับแบบพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนที่แบบอยู่ในวงการนี้นะแล้วทุกคนคือน่ารักมากๆแล้วก็แบบเป็นการเล่นกีฬาของผู้หญิงเนาะที่แบบสนุกกันมากๆค่ะรู้สึกว่าจริงๆตื่นเต้นมากๆเพราะว่ามันคืองานแรกด้วยของแทน มีคนมาแอบฟัง ฮะอ๋ออยากดู โอเค อยากดูสมมติว่าเราก็อยาก ทำให้เราได้รู้อีกอย่างหนึ่งด้วยว่าการที่จะมาเป็นนักแสดงคุณต้องทำได้หลายอย่างนะคะ คุณต้องเป็นนักกีฬาต้องเล่นกีฬาให้ได้นะคะ ถูกต้องค่ะ สนุกมากชอบการเซ็นปฏิทินมาก เอาอีกไหมปีเนี้ยชอบใช่ไหม อยากเซ็นอีก อยากเป็นอีก แต่เป็นงานที่สนุกมากค่ะเพราะได้เจอแฟนคลับได้เจอหลายๆคนแบบพร้อมกันรวมตัวกันมาเจออะไรอย่างงี้รู้สึกว่าแบบการที่เราเข้ามาแล้วมีคนรักมีคนซัพพอร์ตเราแค่แบบตอนแรกอย่างเงี้ยแบบขนาดนี้เลยมันทำให้เราแบบแบบอยากทำต่อไปอยากแบบว่าไป explore อะไรใหม่ๆต่อไปแล้วอยากเจอทุกคนไปเรื่อยๆอะค่ะสนุกได้มาเต้นกับแบบพี่หลิงน้องออมหมิวลีน่าอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบไม่คิดว่าจะอยู่ดีๆจะได้ไปแสดงที่ Impact ตามไหมมันใจเต้นไหม ตื่นเต้นแต่รู้สึกสนุกมากกว่าแล้วก็จริงๆเราก็มีซ้อมกันเต้นร้องเพลงกันหลายรอบแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหถ้าวันจริงนี่ต้องสนุกมากแน่ๆเลยค่ะเพราะว่าคนเยอะมาก แล้วก็ สตรอเบอรี่มรกตจริงๆตั้งแต่ก่อนวันแคสแล้วคือนอนไม่หลับเลย แล้วก็เตรียมตัวหนักมากค่ะ ตอนวันแคสแทบจะไม่มีในหัวเลยว่าแบบแคสติ้งคืออะไรต้องทำยังไงโอเคเรารู้ว่าเราแค่ต้องไปแบบแสดงบทแคสติ้งที่เราจะได้แต่เราไม่รู้ว่าเราต้องเจอใครบ้างหรือแบบการทำงานหน้ากล้องจะเป็นยังไงตอนที่เจอยะครั้งแรกก็เข้าไปคุยกันเลยค่ะแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าเวลามันค่อนข้างมีน้อยเหมือนแบบเราเดี๋ยวเราก็ต้องมาแบบแสดงด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าไปคุยกันเลยแล้วก็ทักทายกันเลยค่ะตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าคือแทนยังแบบไม่มีในหัวเลยว่าเราต้องเล่นบทแบบนี้แล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะยิ่งเราไม่ได้รู้ว่าแบบวิยดาแสดงบทแบบนี้แล้วมาคู่กับเราที่เล่นเป็นคาแรคเตอร์นี้แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็แบบก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ตื่นเต้นคาแรคเตอร์ของลิลินก็จะเป็นผู้หญิงที่ฉลาดทันคนแล้วก็มีไหวพริบเป็นคนที่ขยันตั้งใจทำงานเพราะว่าเขาเป็นนักธุรกิจอะค่ะเป็นนักธุรกิจที่โตมากับคุณพ่อแล้วคุณพ่อค่อนข้างเขาเรียกว่าวางชีวิตลิลินไว้ให้อยู่ในกรอบตั้งแต่ตอนเด็กเพราะฉะนั้นลิลินต้องเป็นคนที่เรียนดีต้องอยู่ในกรอบที่พ่อวางไว้อย่างเงี้ยค่ะแทนรู้สึกว่าเราต้องเข้าใจว่าลิลินโอเคเขาเป็นนักธุรกิจนะแต่ว่าเบื้องหลังแล้วก่อนหน้านั้นตอนเด็กๆเขาต้องเจออะไรมาบ้างหรือว่าเขาต้องอยู่กับคุณพ่อหรือว่าคุณพ่อที่เลี้ยงเขามายังไงอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแทนก็ต้องเข้าใจว่าโอเคการที่จะเขาถูกเลี้ยงมาแบบนี้นะโตมาแล้วเขาบุคลิกหรือว่านิสัยเขาควรจะเป็นแบบไหนบวกกับลิลินคือเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีแค่มุมเดียวเขาจะมีหลายมุมที่เขาอย่างเช่นเวลาอยู่กับครอบครัวก็จะเป็นอีกแบบเวลาอยู่กับที่ทำงานเขาก็จะมีความเป็นผู้หญิงสตรองเป็นคนที่มีความสามารถอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแท้รู้สึกว่าลึกๆแล้วลิลินเขาก็มีมุมอ่อนแอเหมือนกันเมื่อได้อยู่กับอิงหรือว่าอยู่กับคนที่สนิทคนที่ชอบจริงๆค่อนข้างเหมือนตรงที่โอเคแทนว่าแทนก็เป็นคนที่สู้แล้วเป็นคนที่สตรองแบบเป็นคนที่ค่อนข้างไฟท์เหมือนลิลินนะคะแล้วก็เป็นคนที่บุคลิกค่อนข้างแบบนิ่งเหมือนลิลินเป็นมาดแบบนิ่งๆหน่อยชิลๆ
แต่ว่าแทนเป็นคนที่แบบเซนซิทีฟแล้วก็มีมุมอ่อนไหวเหมือนกันค่ะจำได้เป็นวันที่อากาศร้อน แล้วก็ฝนตกค่ะก็คือโหฉากแรกเป็นฉากที่แบบแทนเล่นคนเดียวแล้วก็ต้องเหมือนเป็นซีนเปิดตัวของลิลินเลยอย่างเงี้ยต้องก้าวลงมาจากรถเลยแล้วค่อนข้างจริงๆยากตรงที่เราอยู่หน้ากล้องครั้งแรกแล้วมันไม่ได้มีกล้องเดียวไงคะมันมีแบบหลายทีมงานมีหลายกล้องหลายมุมอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่รู้ว่าโอเคเราต้องยืนบล็อกกิ้งนี้นะเราต้องหันหน้าไปมุมนี้นะถึงโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อนข้างแบบค่อยๆปรับตัวแล้วก็ค่อยๆชินไปเรื่อยๆค่ะกับการแบบอยู่ในกองปรับตัวยากไหมไม่ยากแค่รู้สึกว่าเราก็แฮปปี้ที่จะได้ไป explore ไปเจอกับทุกๆคนไปเจอกับคนใหม่ๆอะค่ะแล้วก็แทนรู้สึกว่าสำคัญที่สุดคือเราแค่ต้องเป็นตัวเองแล้วก็อย่าลืมความเป็นตัวเองแทนคิดว่าเป็นคนสองคนที่รับกันได้รับข้อเสียของกันได้มากกว่าข้อดีเพราะว่าแทนคิดว่าข้อดีทุกคนก็รับได้อยู่แล้วเพียงแต่ข้อเสียแทนคิดว่าทุกคนมีข้อเสียอยู่ที่ว่าเราจะรับข้อเสียของเขามากน้อยแค่ไหนค่ะแล้วก็ต้องเป็นคนที่อยู่ด้วยกันแล้วซัพพอร์ตกันให้ไปในทางที่ดียิ่งขึ้นแล้วก็เรียนรู้ที่จะเข้าใจกันแล้วก็ให้เกียรติกันจริงๆก็เคยคิดแบบภาพรวมใหญ่ๆอะค่ะก็คงแทนคงใช้ชีวิตแบบเป็นผู้หญิงที่มีความสุขคนหนึ่งเลยคงใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นโฟกัสเรื่องสุขภาพเป็นหลักนะคะคงได้ไปท่องเที่ยวมากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วก็อยากไปอีกหลายประเทศเลยที่แบบไม่เคยไปค่ะแล้วก็จริงๆก็อยากมีธุรกิจหรือมีอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็ทำของตัวเองเหมือนกันก็อยากขอบคุณทุกคนที่คอยซัพพอร์ตแทนตั้งแต่ day one เลยถึงแม้ว่าแบบทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแทนคือใครนะคะหรือบางคนอาจจะเพิ่งมารู้จักเพิ่งมาเห็นก็อยากบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะแล้วก็อยากให้อยู่กันอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยอยากให้แบบมีโมเมนต์ดีๆร่วมกันเยอะๆแล้วก็เราดูซีรีส์ Playpark รักไม่คาดฝันด้วยนะคะแล้วก็สำหรับคนใหม่ๆที่ยังไม่ได้รู้จักแทนนะคะก็อยากให้มาเจอกันแล้วก็ยินดีมากๆที่จะแบบได้รู้จักกับทุกคนเลยแทนรู้สึกว่าการที่ได้เจอกับแฟนคลับมันเป็นอะไรที่เหมือนมาเติมเต็มจิตใจเรามากๆค่ะก็อยากขอบคุณที่แบบแชร์ความรักมาให้กันมากขนาดนี้ค่ะก็แทนก็อยากแบบแชร์ความรักกลับไปให้ทุกคนเหมือนกันแทนอยากขอบคุณตัวเองที่รักตัวเองทุกๆวันรู้สึกว่าการที่เราตื่นขึ้นมาเราลืมตาตื่นขึ้นมาเป็นอีกวันหนึ่งก็เป็นอะไรที่แบบมันวิเศษมากๆแล้วอะแล้วก็อยากขอบคุณที่เราไม่เคยยอมแพ้กับตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าเราเมื่อมีอะไรก็ตามเรามองแต่ข้อดีเราไม่เคยที่จะแบบคิดกับตัวเองในสิ่งที่แย่ๆก็อยากขอบคุณตัวเองแล้วก็อยากขอบคุณคนรอบตัวของเราที่ตั้งแต่เด็กๆเราก็แบบมีเพื่อนมีหลายคนมากครอบครัวคนรอบข้างค่ะที่ได้มารู้จักกันแล้วก็ได้ทำให้แทนเป็นแทนในทุกวันนี้ค่ะ